ไหนๆก็คืออยากมาเที่ยวมากทุกคน วันนี้เราเลิกงาน5 โมงนะคะ ขับรถจากอยุธยามาบางแสน แล้วก็มาแวะที่ตลาดนัดริมทะเลบางแสนนะคะ บอกเลยของกินที่นี่เยอะมาก หลังจากซื้อของกินเสร็จนะคะเราก็มาตกปลาที่สะพานปลาหาดวอน ก็คือแบบว่าตกอยู่นานมากกว่าจะได้ เพราะว่าวันนี้ลมแรงมากทุกคน ตกไปตกมาเราก็ได้ปลามา1 ตัว ตกได้ปุ๊บก็คือยิ้มหน้าบานไปเลยจ้า เที่ยงคืนแล้วเพิ่งจะได้1 ตัว ตกได้เสร็จเราก็ไม่รู้จะเอามาทำอะไรนะคะ เราก็เอาไปให้พี่ข้างๆเลย ได้ตัวที่1แล้วนะคะ ตัวที่2ก็ตามมา แต่ว่าน้องตัวเล็กมากเราก็เลยปล่อยน้องลงทะเลไปนะคะ